เคครับก็ต้องขอครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะอยู่รายการแซกเกมเมอร์ซีอีกแล้วนะครับพี่กับผมแซกนะฮะวันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกนะครับคลิปเราไม่น่าเบื่ออีกต่อไปแล้วถ้ามันมีอันนี้เข้ามานะครับอยากรู้เราไปดูกันเลยชมอินโทรยังไม่ชมนะยังไม่ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามันคืออะไรครับผมอยากรู้แล้วใช่ไหมอยากรู้แล้วใช่ไหมอยากรู้แล้วใช่ไหมมันคือSound Effect มันคือ Sound Effect ที่เราจะได้ตกมุกทั้งใส่เพลงที่แทนจะสุดยอดเพราะตอนนี้ผมก็ใส่เพลง Sound Effect อยู่สุดยอดแต่มันก็มีข่าวร้ายอยู่นะข่าวร้ายครับผมรู้แล้วใช่ไหมข่าวร้ายมันคืออะไร1 2 3เตียงหายไปไหนเตียงตูหายไปไหนครับผมเตียงผมหายไปไหนใครลักไปบ้านหลังนี้หรือเปล่าไม่ใช่หลังนี้หรือร้านหลังนี้116ร้านเราหรือร้านพ่อกับร้านทุกคนแล้วแหละร้านหลังนี้ใช่ไหมที่ลักเอาขโมยไปร้านนี้117ไม่ใช่ของเขา116หรือหลังขยะหรือดิ VP ไม่เกี่ยวกับ CP แล้วนะหรือบ้านหลังนี้ไม่ใช่หรือร้านหลังนี้ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเราก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยโอเคนะอยากรู้เราไปดูกันเลยอยากให้รู้นะใครเอาไปจะตายวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะอันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆให้ดูผ่านหน้านะครับผ่านหน้าคนหล่อนะโอเคก่อนจบคลิปผมก็มีอะไรลังๆมาให้ดูนะอย่าลืมไปซับสไครต์เขาด้วยล่ะ